อะไรก็บอกไม่เบอร์อะไรใครยังกระต่ายยังตุ้ยไปเองค่ะบานนี้จริงนี่ได้บกระต่ายพร้อมยังไงนี่มาไหลลงไหลใจปราบจานเนาะเจ้าอันนั้นเป๊ะผมเป๊ะ